ดีค่ะวันนี้นะคะจะพามากินตำทะเลยั่ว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 หวายยั่ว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 นะคะยั่วยั่วเดี๋ยวเราหันไปก่อนยั่วยั่วนะคะไปดูกันเลยค่ะเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่จะทำคลิปนะเราซื้อมากินนะคะเราซื้อมากินโดยเฉพาะนะคะงามันจะได้ด้วยนี่นะคะไม่กับมีดหรอกบรรยากาศกินคนเดียวเก็บก่อนไรเนี่ยชอบแล้วจ้ะแซ่บมากอันนี้ไม่เผ็ด
กุ้งมันก็จะแบบอันนี้นะครับแบบปูจับขอจับเนาะขามันออกเยอะมันยั่ว